ค้าเราเนี่ยคือแพงในท้องตลาดมากกว่าสมควรยิ่งเป็นสินค้าจีนนะครับแล้วก็ยังมีคนที่ถามผมว่าคุณตั้งราคาแบบนี้คุณจะขายได้หรอถามจริงๆอย่างเงี้ยผมว่าได้ขายได้นะครับขายได้แล้วก็มันก็แปลกครับว่าบางทีจะมีร้านค้าหรือว่าดีลเลอร์เอเจนซี่บางเจ้าเนี่ยติดต่อต้องการจะเป็นตัวแทนเราไปทำก็ขายไม่ได้นะครับผมก็สงสัยเลยขายไม่ได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคืออย่างนี้ครับผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงแชร์ประสบการณ์นะครับก็ตัวPowerPointผมไปไหนแล้วคืออย่างนี้ครับเริ่มต้นเนี่ยการทำธุรกิจนะฮะผมขอเริ่มต้นโดยที่ว่าผมทำอะไรนะฮะที่เปิดทิ้งไว้แล้วที่หาไม่เจอนะครับเจอแล้วครับเจอแล้วโอเคนะฮะก็คือผมอยากจะกลับมาเป็นสิ่งหนึ่งนะครับว่าจริงๆเราทำธุรกิจเนี่ยเพื่ออะไรเพราะผมเห็นหลายๆคนบางทีทำเนี่ยจริงๆเป้าหมายจะไม่ชัดเจนคือรู้อยากทำธุรกิจแต่ทำเพื่ออะไรนะครับทำเพื่ออะไรเนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์ได้จริงๆแล้วเราขอผลตอบแทนระดับไหนถูกต้องไหมครับ ความเสี่ยงเงินที่ลงทุนไปเป็นยังไงนะครับค่าเสียโอกาสเป็นยังไงนะครับทำไมลูกค้าต้องซื้อเราอันนี้ผมจะถามคนที่มาทำธุรกิจตลอดผู้ทำธุรกิจทำไมลูกค้าต้องมาซื้อถ้าคำตอบที่ไม่ชัดเจนนะครับผมว่าต้องคิดก่อนนะก่อนจะลงบางคนบอกว่าผมขายได้ถูกกว่าเอาขายถูกกว่าแล้วคุณตัดกำไรคุณหรือเปล่าหรือคุณมีความสามารถในการแข่งขันบางอย่างที่คุณทำถูกกว่าในกำไรเยอะถ้าเกิดว่าคุณขายถูกกว่าเพราะคุณตัดกำไรคุณแล้วคุณทำเพื่ออะไรคุณทำเพื่อตอบแทนระดับไหนถูกต้องไหมครับอันนี้ต้องไปคิดก่อนผมเห็นหลายคนเนี่ยคืออยากมาค้าขายทำง่ายๆแล้วก็ขาย20 บาทผมขาย18 บาทคนข้างๆเห็นนี่18 บาทผมเอา17 บาทแข่งไปแข่งกันมาเป็นไงครับแข่งกันเจ๊งผมเห็นนะฮะก็คืออันนี้นั้นโจทย์นี้ผมพยายามฝึกตัวเองแล้วก็ฝึกลูกน้องผมนะฮะที่เป็น entrepreneur ก็คือว่าเครื่องคิดเลขอันนึงเนี่ยคุณไปคิดช่วยหน่อยเลยถ้ามันขายกัน400ที่แมคโครทำให้ขายได้800ช่วยกันคิดหน่อยแล้วถ้าเกิดขายได้800ในอะไรที่คู่แข่งคุณก๊อปคุณได้ยากอันนั้นคุณรวยแน่แต่ถ้าเกิดที่คุณขายได้800เดี๋ยวคนข้างๆมาทำตามคุณได้เดี๋ยวมันก็แข่งราคากันอย่างเดียวนะครับโอเคอันนี้ผมเริ่มเปิดประเด็นนะครับโอเคเอาต่อไปครับผมก็ตอบเล่าเรื่องประสบการณ์ผมมาทำธุรกิจนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งแต่งงานผมอยากจะร่ำรวยอยากจะพลิกชีวิตแล้วก็ดูแลครอบครัวได้อย่างดีนะฮะนั่นคือเป้าหมายผมเพราะถ้าผมเป็นลูกจ้างไม่รวยผมต้องทำธุรกิจความเสี่ยงของผมคือเงินออมทั้งหมดบวกเงินกู้ทั้งชีวิตนะฮะที่ไปลงทุนตรงนี้ค่าเสียโอกาสผมคือเดือนตัวเลข6 หลักเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วครับทำไมลูกค้าต้องซื้อเราผมคิดนี้ครับคุณภาพมันดีกว่าประหยัดงบติดตั้งง่ายบริการดีกว่าราคาดีกว่าและต้องขายได้ในราคาที่ผมต้องการขายได้นะครับงานผมเป็นมืออาชีพลูกค้างานลูกค้าต้องสำเร็จมีความแน่นอนเพราะนั้นผมตั้งโจทย์อย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมต้องการจะไปขายไปตัดราคาใครทำยังไงให้ผมขายของได้ในราคาที่ผมต้องการและมีกำไรพอที่จะตอบโจทย์ตรงนี้รวยนะครับก็จะแชร์ครับเมื่อตอนนั้นเนี่ยประมาณ15 ปีที่แล้วนี่คือโครงป๊อปอัพนะครับในตลาดตอนนั้นเนี่ยจีนยังไม่มามีแต่ของยุโรปกับอเมริกาขายชุดละ100,000 บาทครับผมเห็นโอ้โหบริษัทที่ซื้อได้ก็นี่คือบริษัทยาครับที่ร่ำรวยจากต่างประเทศนำมาใช้กันไปพรีเซนต์อะไรเนี่ยเวลาออกบูธเปิดตัวยาผมเห็นโอ้โห100,000 บาทพอดีตอนนั้นลิขสิทธิ์ก็หมดไปแล้วครับเอาง่ายๆเลย C&D Copy แล้วก็ Develop ทำยังไงให้เราทำตัวเนี้ยถ้าตอนนี้ให้ดีกว่าของยุโรปกับอเมริกาแล้วขายได้ดีราคาที่ต้องการผมก็ตั้งเป้าคิดเท่าไหร่ดี50,000ก็แล้วกันแค่นี้ผมก็รวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วผมดูต้นทุนนะฮะก็เลยโฟกัสผมคือไม่ใช่ไปลดคุณภาพหรือนะทำยังไงให้ผมดีกว่าของยุโรปและอเมริกาผมต้องทำสินค้าในราคาที่ถูกกว่าครึ่งนึงแต่ผมยังกำไรอยู่แบบตามเป้าหมายผมต้องการนั่นคือโจทย์ผมตั้งต้นแบบนั้นนะครับแต่
สักพักหนึ่งพอตัวเนี้ยหมดนะฮะจีนเริ่มมาทับพี่นะครับคืออย่างนี้ครับผมก็ไปดูสินค้าจีนเริ่มเข้าในตลาดตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นผมตั้งราคาแบบนั้นเขาขาย 30,000 ครับคนที่เอาเข้ามาแต่ผมดูแล้วโอ้โหเขาก๊อปจริงแต่ว่าเขาทำแบบลดต้นทุนลดสเปคลดทุกอย่างพลาสติกก็แย่กว่าของยุโรปแบบพลาสติกแบบแตกง่ายทุกอย่างนะฮะนำเข้ามาขายในราคา 30,000 นะครับคือแนวคิดมันต่างกันเลยครับผมคิดทำไงให้ของมันดีกว่าคุณภาพดีกว่าแต่จีนทำไงให้เขาขายถูกกว่าแต่ต้องลดคุณภาพผมตั้งโจทย์นี้ฮะผมก็มุ่งเน้นพัฒนาสินค้าบริการที่ตอบโจทย์ผลที่รับก็คือเมื่อผมโชคดีอย่างหนึ่งตอนไปอยู่อเมริกานะฮะผมเป็นคนที่ดูแต่ค่าแรงทุกอย่างแพงและเนี่ยทุกอย่างซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรถ้าผมทำได้เนี่ยถ้าผมไม่รู้ผมจะไปซื้อหนังสือมาอ่านแล้วก็พัฒนาทักษะซ่อมตัวเองนั้นรถทุกอย่างเนี่ยฮะช่างไม่ได้กินเงินผมจะเป็นการจูนอัพเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำนู่นทำนี่อะไรที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือที่มันพิเศษนะฮะผมไปเอาคู่มือมาอ่านทำได้หมดแล้วตอนนี้ผมก็พัฒนาทักษะในด้านช่างก๊อกเสียอะไรผมทำได้หมดเพราะว่าที่นู่นค่าแรงมันแพงมากเราก็ทำเองได้หมดทำให้เรามีพัฒนาทักษะทางด้านนี้นะครับประกอบกับผมจบคอมไซน์มาก็มีมาเทรนเราคิดทางด้านตรรกะเยอะเลยครับอะไรวันนี้ก็อันนี้ผมก็มาใส่ในสินค้าผมทำไงให้มันเวิร์กพัฒนาก็มุ่งเน้นตรงนี้นะครับเราก็ได้สินค้าที่มันดีกว่ายุโรปดีกว่าอเมริกาแต่ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งสักพักหนึ่งผลที่ได้รับจากตลาดคือว่าพอมาพูดถึงแอดออนนะครับคนในวงการบอกโอ้ของเขาแพงนะแต่ของเขาชัวร์ดีแต่ชัวร์เพราะนั้นสักพักหนึ่งในตลาดรับรู้แอดออนในแบรนด์เป็นตัวนี้ครับของเขาแพงถ้าเทียบกับของจีนตอนนั้นในยุโรปกับอเมริกาก็เริ่มเซาแล้วก็ขายไม่ได้ผมเข้ามาขายในไทยก็ขายไม่ได้นะครับเหลือแต่ของจีนอันนี้ก็ไปเทียบกับของจีนของผมแพงแต่ดีของเขาชัวร์อันนี้เป็นอันที่ผมได้ยินมาจากลูกค้าและคนมาบอกนะครับได้ตอนนี้ปุ๊บเนี่ยโอเคของจีนก็เข้ามานะครับเข้าในไทยอันนี้ผมบอกนะว่าผมดูจีนเนี่ยผมคิดนะครับก็ตั้งโจทย์คือทำไงให้ราคาถูกเขาก็ลดคุณภาพของก็พังง่ายเสียบ่อยปัญหาเยอะคือโจทย์มันตั้งต่างกันเลยนะครับโอ้ยไม่ต่างกันเลยนะครับคราวนี้แอดออนก็อยากจะติดรอขายสินค้าจีนแล้วเพราะลูกค้าบางคนพยายามต่อราคาผมลดหน่อยแต่ผมลดไม่ได้ผมไม่ยอมลดผมว่าคุณจะเอาสินค้าจีนไปขายดิลูกค้าก็ไม่เอาครับปรากฏว่าผมเอาสินค้าจีนมาในแบรนด์แพนด้าเนี่ยภายใต้บริษัทแอดออนเนี่ยลูกค้าไม่ซื้อครับผมก็สงสัยทำไมเขาไม่ซื้อผมเห็นสินค้าจีนขายได้เยอะแยะผมก็เลยไปเปิดแบรนด์ใหม่ Display Guru ครับอีกบริษัทนึงเลยนะครับขายสินค้าจีนแต่ว่าของเรา positioning ตัวนี้คือว่าเราไม่ใช่สินค้าจีนที่ถูกที่สุดแต่ว่าเป็นสินค้าจีนคัดเกรด A ราคาปานกลางตัวนี้ก็ทำยอดได้ดีกว่าแอดออนเยอะพอสมควรนะครับคราวนี้ก็ผมก็เลยมาอย่างนี้ครับผมก็เลยมาคิดอย่างนี้เอ๊ะทำไมแอดออนขายไม่ได้แต่ว่าแพนไอ้กูรูขายได้พอสมควรผมก็แฮปปี้นะกับยอดขายแล้วมาคิดอย่างนี้ครับเวลาลูกค้าเนี่ยเขารับรู้แบรนด์อะไรบางอย่างอย่างเช่นผมไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ระยองนะครับผมอยากจะหาที่พักผมมีงบในใจประมาณ 1,000 บาทผมเจอโรงแรมนี้ผมดูห้องเอ๊ะนี่จะตรงกับเราไหมถ้าจะตรง1,000ใช่ไหมครับผมก็จะเข้าไปถูกต้องไหมครับ1,000มันมีงบก็ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเจ้าของบอกว่าพี่ห้องไม่ใช่1,000นะห้องของผมเนี่ยไม่ธรรมดานะดีกว่าโอเรนเตนอีกคือละ 30,000ผมคิดที่ 5,000คุณคิดว่าผมเอาไหมครับโดยทั่วไปขายได้ไหมถ้าสมมติว่าเราทำภาพลักษณ์ข้างนอกคือละ1,000ลูกค้าต้องการจ่าย1,000เข้าไปแต่เขาบอกว่าห้องผมที่โอเรนเตนอีกที่ 30,000นะผมคิดที่แค่ 5,000คุณคิดว่าคนจะเอาไหมครับไม่เอาเพราะนั้นเอ๊ะของผมดีมากราคาก็ถูกคนอื่นทำไมผมขายไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ภาพลักษณ์ที่นำเสนอไปมันดึงกลุ่มลูกค้าอะไรครับมีงบแค่1,000ยังไงบอกนี่ห้องละ1,000ผมเข้าไปติดต่อผมอยากจะจ่าย1,000จะเจอ 5,000ให้ดีไงผมก็ไม่เอาเช่นเดียวกันถ้าผมไปโอเรนเตนผมก็คาดหวังห้องระดับไหนครับบริการคือละ 30,000เนี่ยนะฮะ
ผมก็ออกต้องการบริการแบบคืนละ30,000ผมไปว่าคืนละ5,000พี่แต่ว่ามันลดนู่นลดนี่เอาไหมครับไม่ใช่ไม่บริการโอเรนเจนนะแต่ห้องมันลดเกรดมาเหมือนห้องละ5,000อย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะได้ห้องบริการแบบสวิตแบบคืนละ30,000อ่ะถ้าผมเป็นซีอีโอเข้าไปจะพักคืนละ30,000แล้วโอเรนเจนบอกว่า30,000ไม่มีนะครับมีห้องคืนละ5,000สมมติไปโรงแรมแบบนั้นนะผมก็ไม่เอาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็มาคิดอย่างนี้ครับคนจะซื้อรถเบนซ์ก็ไม่ซื้อโตโยต้าต่อให้โตโยต้าแคมรี่สมมติลดมา200,000คนจะซื้อโตโยต้าก็ไม่ซื้อรถเบนซ์ต่อให้รถเบนซ์ลดมา400,000คือซื้อไปใช้นะต้องใช้นะไม่ได้ซื้อไปขายต่อกำไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็สรุปอย่างนี้ครับปกติเวลาไม่พอผมก็เลยต้องคือลูกค้าเนี่ยเวลาจะดูอะไรจะหาสินค้าเนี่ยลูกค้าเขามีเป้าในใจว่ามีงบเท่าไหร่ต้องการของที่ราคาสูงของที่ราคาปานกลางของถูกลูกค้าติดต่อแต่เมื่อลูกค้าคิดว่าสินค้าเราตรงที่เขาต้องการแล้วมันก็ต้องตรงเราเข้าไปแต่ลูกค้าจะรู้ได้ไงครับว่าสินค้าเราตรงไม่ตรงที่เราต้องการเขาก็ดูจากพวกนี้ครับจะรู้ไงว่าตรงหรือไม่ต้องการก็ดูจากหน้าร้านตัวสินค้าเว็บไซต์โปรชูต่างๆสื่อโฆษณาต่างๆที่มันบอกว่าจริงๆเนี่ยเราอยู่ตรงไหนในตลาดตรงกับเขาไหมนะครับอันนี้คือภาพลักษณ์ทั้งหมดที่ท่านต้องทำให้ตรงกับสินค้าของท่านถูกต้องไหมครับเพื่อดึงลูกค้ากลุ่มที่ถูกต้องเข้ามาไม่งั้นก็สงสัยทำไมเราทำห้องดีกว่าโอเดนเจนอีกคิดแค่ 5,000 บาททำไมไม่มีใครใช้บริการเราหรือผมทำตกแต่งก็ดีหรูหราแต่ว่าคิดแบบเนี้ยคือมันคนละแบบกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมสรุปนะครับผมเลยมาถึงบางว่าอ๋อที่แอดออนขายไม่ได้เพราะว่าลูกค้าที่มาติดต่อแอดออนเนี่ยเขาไม่ต้องการของจีนให้เสนอไปเขาก็ไม่เอาคนที่ซื้อของจีนก็จะไม่มาซื้อแอดออนนะครับผมก็สรุปอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นก็คืออย่างเงี้ยฮะถ้าสมมุติว่าผมไปขายร้านค้านี้ผมไม่ได้ดูถูกใครนะครับแค่สมมติผมไม่ชอบเปิดล็อกนี้ขายเนี่ยผมมาขายปลาด้านี่เป็นไงครับขายไม่ได้ของปลอมคนขายไปจริงๆพุทธผมบอกนี่พี่ของแท้40,000ผมก็ไม่กล้าซื้อถูกต้องไหมครับแล้วถ้าผมแต่งร้านผมเหมือนปลาด้าแต่ผมขายกระเป๋าแบบใบละ2-3 พันเขาเข้าไปซื้อไหมครับเศรษฐีเข้าไปอ่ะอยากจะได้กระเป๋าใบเป็นแสนแต่ผมขายใบละ2-3 พันเขาก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็จะเสนอว่าภาพลักษณ์ที่นำเสนอไปในตลาดอย่างเงี้ยนะฮะอย่างโฆษณาผมให้ดูนิดนึงผมคีย์คำว่าอุปกรณ์หลังบูธโรลอัพเข้าไปนะครับอันนี้ถูกที่สุดดึงลูกค้าแบบไหนครับเจ้านี้เนี่ยยังไงของผมไปขายก็ขายไม่ได้แน่นอนเพราะทำไมครับเขาบอกว่าอะไรถูกที่สุดแล้วคุณไปเจอของที่ราคาสูงหน่อยแล้วมีใครเอาไหมครับแต่ของผมนี่ฮะผมไม่พูดถึงราคาเลยผมพูดถึงอะไรฮะนะฮะแล้วก็อย่างตัวเนี้ยผมว่าอันตรายนิดนึงนะแชร์เขานิดนึงนะครับแต่ความคิดเห็นผมนะครับเดี๋ยวมีบอกว่าคุณภาพดีราคาถูกผมว่าอันตรายนะหรือว่าคุณภาพดีบริการเยี่ยมราคาถูกนี่แย่ไปอย่างเดียวในมุมมองผมนะทำไมรู้ไหมครับคุณจะต้องโฆษณาคุณจะดึงลูกค้าประเภทไหนฮะคุณภาพคุณต้องดีราคาคุณก็ต้องถูกบริการคุณก็ต้องเยี่ยมถ้าคุณทำไม่ได้เป็นไงครับคุณสร้างความคาดหวังให้ลูกค้าระดับไหนนะถูกต้องไหมครับถ้าถูกแล้วคือถูกผมไม่ว่าอะไรก็ขายถูกไปก็ถูกที่สุดนะฮะแต่ถ้าเกิดไปแล้วคุณไม่ถูกจริงเป็นไงครับคุณเสียเวลาติดต่อกับลูกค้าเข้ามาผมอย่างนี้ครับเข้ามาผมว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเรื่องภาพลักษณ์ผมสงสัยมาเสมอว่าทำไมยุโรปมันทำแบรนด์เก่งด้วยกันขายของได้ราคาแบบแพงมากเลยนะฮะผมไปเที่ยวยุโรปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเนื่องจากในโรงการผมเข้าใจคุณวายทุกคนที่อยู่ในโรงการได้ดูสินค้าตัวเองทำผมเห็นไหมผมไปยุโรปเนี่ยผมไม่เคยเห็นแบนเนอร์หรือตัวพ็อปอัพอะไรที่มันแย่เลยนะฮะมันจะเนียบทุกอย่างเนียบหมดทุกอย่างเลยป้ายโฆษณาต่างกับในเอเชียเราคือว่าเอาถูกไว้ก่อน
อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเราไม่สามารถสร้างแบรนด์เพราะภาพลักษณ์มันไม่ตอบสนองที่ให้ลูกค้าที่ยอมจ่ายในแบรนด์ที่คุณสร้างนะครับเพราะว่าบ้านเราชอบทำป้ายแบบนี้ก็ทีผมไม่อยากเอาใครมาประนามนะครับอันนี้คือมันไม่ค่อยชัดนะเพราะผมถ่ายรุ่นมือถือตั้งแต่อะไรอ่ะที่รุ่นต้นๆนี่5-6 ปีมาแล้วเนี่ยก็ต่อไม่ตรงนะครับดูตรงเนี้ยแล้วคุณอย่างเงี้ยถ้าผมไม่รู้จักแบรนด์ HTC คุณคิดว่าตัวนี้ผมให้ราคาว่าตัวนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยป้ายแบบนี้ 150ไม่รู้นะครับผมมองเนี่ยน่าจะขายได้เหรอนะครับตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างเนี้ยนะฮะอันนี้ขายความสวยงามโทษผมถ่ายรูปไว้ไม่ชัดนะฮะแต่ขอบตรงนี้งอหมดเลยบิดเข้ามางอหมดเลยนะฮะบางป้ายเนี่ยผมเห็นเนี่ยบางทีเนี่ยขายความสวยงามแต่สีนี่จืดสนิทเลยนะครับอันนี้ผมว่าลูกค้าเขาพิกอัพเรื่องพวกนี้นะฮะบางทีโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับว่าไอ้นี่ระดับการให้บริการของคุณอยู่ตรงไหนป้ายโฆษณาแบบเนี้ยที่ขอบงอแบบเนี้ยไปที่ยุโรปผมไม่เคยเจอนะครับมันจะตึงเป๊ะเสมออย่างแบรนด์เนี้ยนะครับถ้าผมรู้จัก GoPro ผมก็คิดว่านี่กล้องถูกแน่เลยไอ้ตัวเนี้ยผมให้มาดูเนี่ยผมขยายดูนะฮะดูในขอบเนี่ยมันแตกมันยับมันเนี่ยผมถ่ายซูมตรงนี้ให้ดูเนี่ยฮะไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยทั้งภาพมันเป็นอย่างเงี้ยหมดนะครับแล้วถ้าไปจับวัสดุแล้วมันดูกระจอกมากกับวัสดุอ่ะนะผมคิดว่าถ้าแบบเนี้ยภาพลักษณ์แบบนี้ถ้า GoPro ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่คนรู้จักมาก่อนนะ20,000 กว่าบาทใช่ไหมคุณหมูผมดูกล้อง20,000 กว่าบาทผมจับพวกผมรีบวางทันทีอ่ะผมอาจจะคิดว่าถ้าผมเลยแล้ว4-5,000 3,000ผมจับ20,000 บาทจะไม่ใช่แล้วเพราะมันดึงคนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่นะนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากสื่อสารคราวนี้มาถึงธุรกิจผมจะดึงยังไงนะครับงานเราก็คือว่าเราไม่ทำงานประเภทนี้วัสดุที่นำเข้ามาใช้ก็จะไม่ให้มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับสีที่เราใช้มันก็การันตีว่ามันจะอยู่ได้5 ปีโดนแดดก็ไม่มีปัญหามันยังคงเข้มสวยอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไปทำงานที่ถูกๆในท้องตลาดมันมีเยอะครับผมบอกให้แต่ว่าสีที่เขาใช้ลิตร300 บาทของผมลิตร6,000 บาทอันนี้เซตอัพธุรกิจของเราไม่เหมือนกันนะผมรับงานถูกไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเซตอัพทุกอย่างเนี่ยผมไม่สามารถมาเปลี่ยนสีเอาไอ้300มาเปลี่ยนได้ทันทีอะไรเงี้ยมันไม่ได้หรือจะไปจัดซื้อว่าถูกอะไรมาทำมันไม่ได้นะก็อันนี้ก็เป็นจุดตัวหนึ่งที่เราสร้างความแตกต่างในตลาดที่ว่างานเราออกไปเนี่ยนะครับจะไม่ให้เกิดเรื่องพวกนี้นะมันจะมีความคงทนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สร้างตัวส่งเสริมภาพลักษณ์นะอันนี้ก็อันหนึ่งที่ว่าทำไมลูกค้ายังมีบริษัทที่ยังใช้งานเราอยู่เพราะว่าผมชัดเจนเรื่อง positioning ในตลาดว่าของผมไม่ถูกนะแต่คุณมาคุณได้ของดีของชัวร์แน่นอนนะครับแล้วก็เปล่าดีเกินครับนะฮะอันนี้ผมว่าก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ารับภาพลักษณ์แบบนี้ผมมีเรื่องเล่าอีกนิดหนึ่งขอให้เล่าสุดท้ายนะครับอันนี้หมายทุกคนนี่ให้ผมมิชลินงานระดับโลกนะครับผมคิดว่าไม่รู้ภาพระดับผมและมิชลินเนี่ยเป็นยางที่ผมว่าดีที่สุดในโลกสำหรับผมนะถ้าผมเลือกมิชลินอันดับต้นในการเปลี่ยนยางตลอด ผมเห็นโฆษณาตัวนี้มาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มๆเลยนะครับผมคิดว่าเขาใช้งบประมาณสร้างแบรนด์ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นหลายพันล้านบาทนะทางมันเนี่ยเพื่อนผมคนหนึ่งทำงานมิชลินทางฝ่ายการตลาดเขามาเล่าให้ผมฟังเขาจัดประชุมดีลเลอร์ทั่วประเทศ CEO ใหญ่จากฝรั่งเศสบินมานะครับก็จัดโรงแรมเนี่ยครับมาถึงปุ๊บมิชลินเขาก็ทำบูธโฆษณาเนี่ยใช้ป๊อปปุ๊บมาตั้งเนี่ยมาถึงปุ๊บ CEO จากฝรั่งเศสเห็นบูธที่มิชลินตั้งที่ประเทศไทยทำเรียกคนที่ดูแลบูธนั้นมาเข้ามาคุยทันทีเลยว่าคือบูธที่ไปตั้งเขาบอกว่ามันดูแย่มากมันคงเป็นลักษณะผมก็ได้เห็นว่าคงเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะมิชลินอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาของจีนถูกๆคือข้าวของดีของคนที่ทำงานต้องการจะประหยัดงบประมาณแต่ฝรั่งยุโรปมันไม่คิดอย่างนั้นเลยฮะเขาไม่คิดแบบคนเอเชียครับคุณเอาถูกๆไว้ก่อนเขามาเห็นไอ้ตัวเนี้ยไม่ดีเขาก็เรียกมาคุยต่อว่าเลยครับว่าเนี่ยเขาทำภาพลักษณ์ของมิชลินเสีย
เขาลงทุนไปเป็นเยอะแยะหมดเพื่อสร้างภาพลักษณ์แล้วก็มาเจองานแบบนี้ผมว่าใช้ไม่ได้เรียกมาตำหนิในก่อนที่จะขึ้น